สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาศึกษาวิธีการซ่อมเมนบอร์ดกันนะครับเป็นเมนบอร์ดของเครื่องเชื่อมซึ่งบอร์ดนี้นะครับมาในอาการแรกเลยเนี่ยที่ปรึกษาพูดคุยงานกับผมนี่ก็บอกว่าไฟ24ไม่ออกไฟ24ก็คือชุดสวิตชิ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับไม่จ่ายนะครับไม่จ่ายถ้าไฟ24ไม่จ่ายทุกอย่างก็จะหยุดการทำงานนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนี่ผมตรวจสอบแล้วนะครับผมตรวจสอบในส่วนของชุดอื่นๆเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็เป็นกรณีศึกษาอีกหนึ่งกรณีศึกษานะครับว่าถ้าเกิดไฟ24ไม่ออกเนี่ยเราจะต้องมาซ่อมเฉพาะไฟ24ก่อนไหมหรือว่าเราจะต้องดูอะไรก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของเจ้าตัวเมนบอร์ดกันก่อนนะครับมาทำความเข้าใจก่อนนะว่าเขาประกอบไปด้วยอะไรเราจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปนะครับสเต็ปในการซ่อมเนี่ย1 2 3ขั้นตอนเป็นยังไงนะครับโอเคตัวที่มันเสียก็คือไฟ24แล้วเราจะเริ่มซ่อมไฟ24เลยไหมนะครับก็เดี๋ยวผมอธิบายฟังก่อนเนาะก็เบื้องต้นเลยนะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยเจ้าตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็จะแยกออกหลายๆส่วนก็ส่วนแรกนะครับเริ่มต้นจากส่วนนี้นะครับส่วนนี้เป็นคอนเนคเตอร์หรือว่าจุดต่อที่รับแรงดันไฟ300โวลต์มานะครับเจ้าไฟ300โวลต์นี่จะมาจากไหนก็จะมาจากบอร์ดประมาณนี้นะครับบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดภาคจ่ายไฟหรือว่าเราจะเรียกว่าบอร์ดไฟ300ก็ได้นะครับเจ้าบอร์ดนี้ก็จะรับแรงดันไฟ220นะครับผ่านปลั๊กไฟผ่านสายไอ้ดำๆตัวนี้นะครับเนี่ยผ่านปลั๊กไฟบ้านเราเข้ามานะครับวิ่งเข้ามาเสร็จเนี่ยก็จะผ่านในชุดของวงจรซอฟต์สตาร์ทนะครับชุดนี้นะชุดซอฟต์สตาร์ทนะครับแล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่เจ้าไดโอดบิดนะครับเนี่ยตัวนี้คือไดโอดบิดนะอาจจะมี2ตัวหรือว่า1ตัวแล้วแต่เครื่องนะครับเจ้าไดโอดบิดเนี่ยก็จะเปลี่ยนหรือว่าเรียงกระแสถ้าตามศัพท์ของเราเขาจะเรียกว่าการเรียงกระแสนะครับเรียงกระแสหรือว่าเปลี่ยนกระแสจากไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยหรือว่าไฟบ้านเราเนี่ยให้กลายเป็นไฟกระแสตรงนะครับได้ประมาณสัก310โวลต์หรือว่า320โวลต์โดยประมาณนี้นะครับก็จะเก็บประจุอยู่ที่คาปาซิเตอร์นะครับก็ตามรูปก็จะมีอยู่1 2 3 4อยู่ตรงนี้นะครับตัวไดโอดบิดจริงๆจะไม่อยู่ในบอร์ดนี้ผมก็เอาประกอบมาใช้งานเท่านั้นเองจากนั้นก็จะผ่านคอนเนคเตอร์จุดนี้ครับเนี่ยจุดนี้นะที่ผมเขียนว่าบวกเนี่ยบวกกับลบตรงนี้ออกไปนะครับมาก็จะวิ่งมาที่สายนี้นะครับจุดเริ่มต้นก็จะเข้าตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของบอร์ดนี้ก็อยู่ที่จุดนี้ก่อน300โวลต์นะครับ300โวลต์นี่จะแยกออกเป็น2ทางนะทางที่1เขาจะมาที่ภาคจ่ายไฟหลักเลยนะครับชุดนี้นะชุดนี้24โวลต์ครับก็จะจ่ายสวิตชิ่งแรงดันออกไป24โวลต์ผ่านไดโอดตรงนี้นะครับผ่านไดโอดตัวนี้นะออกจากตรงนี้ต้องวัดได้24 ถึง 26โวลต์โดยประมาณนี้นะครับเจ้าไฟ24 25โวลต์26โวลต์เนี่ยเราก็เลยชอบเรียกกันว่าเป็นไฟ24โวลต์นะครับจริงๆอาจจะออกประมาณ24ครึ่ง25โวลต์หรือ26โวลต์โดยประมาณนี้นะครับเจ้าไฟ24โวลต์ตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าที่แยกอีกเป็น2ทางนะครับทางที่1จะวิ่งมาที่ IC ตัวนี้7812เนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้ครับวิ่งเข้ามาที่แผงตั้งอีกส่วนหนึ่งก็จะวิ่งมาที่ชุดนี้ครับ24โวลต์จะวิ่งมาที่เลี้ยงที่ IIF ตรงนี้เพื่อทำการขยายสัญญาณหรือว่าขยายสัญญาณพันธุ์ที่รับมาจากแผงตั้งตรงนี้นะครับตรงนี้พักไว้ก่อนไฟ300โวลต์ชุดแรกมา24โวลต์ตรงนี้นะครับสวิตชิ่งอีกชุดหนึ่งจะมาตรงนี้ครับชุดหนึ่งจะมาที่ภาคจ่ายไฟหลักก็คือชุด power เลยชุดนี้ครับเป็นชุดแรงดันสูงอยู่ที่300โวลต์เนี่ยเขาจะสวิตชิ่งแรงดันนะครับสวิตชิ่งแรงดันผ่านคาปาซิเตอร์ตัวนี้ลงไปไอ้เจ้าสีแดงๆตัวนี้ผ่านออกไปนะครับเป็นกระแสสลับนะครับคราวนี้จาก300โวลต์กระแสตรงออกจากตรงนี้ก็จะกลายเป็นกระแสสลับก็อาจจะอยู่ประมาณสัก100 กว่าโวลต์150โวลต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็วิ่งออกไปที่หม้อแปลงอันนี้ก็จบในส่วนของเมนบอร์ดตรงนี้ไปนะครับคราวนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดไฟ24ไม่ทำงานนะครับเกิดไฟ24ไม่ทำงานเนี่ยจะเกิดได้จากสาเหตุไหนสาเหตุก็คือโหลดช็อตเป็นไปได้คำว่าโหลดช็อตก็คือตรงนี้ครับประมาณนี้นะสมมุติว่าไฟ300โวลต์วิ่งเข้ามาที่ภาคจ่ายไฟ24โวลต์นะครับ24โวลต์ตรงนี้นะ300โวลต์ DC นะครับ DC ออกจากนี้ไปก็จะกลายเป็น24โวลต์ DC 24โวลต์ DC จะเลี้ยงอะไรบ้างก็จะไปที่ IIF จะไปที่แผงตั้งจะไปที่ IC 7812ประมาณนี้นะครับตรงนี้ทั้งหมดเรียกว่าโหลด
ผมสรุปว่าตรงนี้ทั้งหมดเรียกว่าโหลดชุดนี้ครับเรียกว่าโหลดทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าโหลดช็อตไฟ24ก็อาจจะหายเป็น0 โวลต์ได้แล้วลำดับขั้นในการตรวจซ่อมก็คือเราจะต้องตรวจสอบเอาพุทหรือว่าโหลดตรงนี้ก่อนว่ามีชุดไหนที่มีปัญหาไหมถ้าเกิด7812ไม่มีปัญหาแผงตั้งไม่มีปัญหา IF ไม่มีปัญหาแล้วยังไม่จ่ายไฟ24ก็คือมีปัญหาครับเป็นไม่ได้เพราะว่าหลักการของสวิตชิ่งนี่ถ้าเกิดมีโหลดช็อตมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตนี่มีกระแสที่ช็อตแรงๆมากๆเนี่ยเขาก็จะมีการป้อนกลับครับถ้าเกิดการป้อนกลับป้อนไม่ได้ตัวนี้ก็หยุดการทำงานโดยปริยายหรือนะครับหรือกรณีที่2ไม่มีอะไรช็อตเลยหรือช็อตอยู่ประมาณนี้ไม่มีอะไรช็อตหรืออาจจะช็อตอยู่ช็อตไม่มากอันนี้เสียเองครับมีอยู่2กรณีคือตัวเขาเสียเอง2เขาไม่ได้เสียแต่ตัวอื่นเสียอันนี้คือโหลดครับตรงนี้คือโหลดนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเช็คเจ้าโหลดก่อนนะครับวงจรโหลดก่อนว่ามีปัญหาอะไรไหม1เราจะเช็คยังไงครับเราก็จะจ่ายไฟ24 โวลต์เข้ามาที่จุดนี้จุดนี้นะครับจุดนี้จะต่ออยู่ประมาณแถวๆนี้แหละเดี๋ยวเรามาหาอีกทีนึงนะครับจ่าย24เข้ามาถ้าเกิดไม่มีอะไรช็อต24ไฟ LED ตัวนี้จะต้องติดติดที่1ติดปั๊บสัญญาณพันจะต้องออกจากจุดนี้นะครับออกจากจุดนี้นะก็กระบวนการขั้นตอนก็จะเหมือนเดิมทุกประการนะครับการซ่อมตามสเต็ปลงมาถ้าชุดนี้มีไฟผมสามารถวัดตรงนี้ได้ตรงนี้20 โวลต์ตรงนี้ 5.5 โวลต์20 โวลต์ 5.5 โวลต์โดยประมาณนี้ถือว่าชุดนี้ทำงานปกติในเบื้องต้นก่อนในเบื้องต้นก่อนทำไมถึงบอกว่าในเบื้องต้นก่อนเพราะว่าทำงานเสร็จแล้วเราต้องมานั่งเช็คว่าเวลาเชื่อมนี่เขาปรับกระแสได้ไหมปรับโวลต์ได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับกระแสปรับขึ้นปรับลงได้ไหมแต่ตรงนี้เราปรับเราเช็คอะไรไม่ได้เราก็ต้องถือว่ามันผ่านกระบวนการของเราแล้วนะครับถ้าตรงนี้ทำงานได้นะครับได้20 โวลต์ได้ 5.5 โวลต์เราก็มาเช็คจุดนี้ต่อนะครับเช็คจุดนี้ว่าจุดนี้มีอะไรเสียไหมเช็คแรงดันเช็คโวลต์ตรงนี้ได้ถ้าได้เสร็จนะครับก็ต้องมาลองชุดไฟ24คราวนี้โดยประมาณนี้ตามสเต็ปตามหลักการของเรานะครับคราวนี้ผมจะทำการตรวจสอบนะครับลำดับที่1เลยนะครับผมจะต้องทำการหาว่าไฟ24-25 โวลต์เนี่ยเขาจ่ายออกไปจากไดโอดเนี่ยเราจะเอาไฟเข้าตรงไหนได้ซึ่งหลักๆก็มีพินอยู่ตรงนี้แหละครับน่าจะเป็นพินนี่แหละเราก็เช็คแล้วครับเช็คโอห์มปี๊ดนะ1เราเช็คกราวก่อนกราวก็คือ IC ตัวนี้ครับ7812เนี่ยเช็คกราวนะครับ7812จะต่ออยู่กับหลักแถวนี้แหละน่าจะเป็นหลักนี้นะครับหลักนี้หลักนี้ไหมเนี่ยหลักนี้ครับหลักนี้นะอาจจะมีหลักอื่นประกอบด้วยเนี่ยก็คือหลักนี้อีก1อันเนี่ยหลักนี้อีกนะครับเนี่ยหลักนี้อีกเป็น0 โวลต์นะครับหลักนี้เราได้แล้วเราได้กาวแล้วกาวคือหลักนี้นะบวกครับคราวนี้บวกคือ IC คือขานี้ขาไดโอดจากตรงนี้ครับตรงนี้คือบวกนะเขาบวกจากตรงนี้เลยบวกปั๊บเราเช็คตรงนี้นะครับใช่บวกไหมเนี่ยครับบวกอยู่ตรงนี้นะมีตัวไหนอีกไหมเป็นบวกมีตัวนี้เป็นบวกมี2ตัวที่เป็นบวกคือตัวนี้กับตัวนี้นะครับตัวนี้นะเราก็แต้มเข้าไปแต้มก็แต้มแค่ไอจุดกลมๆนี้ก็พอครับนี่คือบวกนะส่วนตัวนี้เราเอาไปลบไปเลยนะครับโอเคใส่เข้าไปนะบวกตรงนี้นะครับลบครับคราวนี้ลบเราจะใส่ตรงนี้ก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้เอาที่เราสะดวกนะครับผมสะดวกตรงนี้ผมก็ใส่ตรงนี้ไปก่อนคราวนี้ผมจะทำการวัดแล้วลบมิเตอร์ผมจับที่ไหนบางคนถามว่าผมจับลบมิเตอร์จากตรงไหนแรงจ่ายไฟผมนี่คือไฟบวกอันนี้คือลบครับมีสาย2เส้นต่ออนุกรมกันอยู่ต่อจ้ำกันมานะครับผมก็เอาใส่อย่างนี้เลยนะครับใส่อย่างนี้นะคนที่ไม่ได้ดูคลิปโดยต่อเนื่องก็เลยบอกว่าเอาลบใส่ตรงไหนจริงๆลบต้องแตะตรงนี้ครับแตะตรงนี้แล้วก็แตะบวกไปมันทำยากมันถ่ายทำยากด้วยแล้วก็วัดแรงดันวัดอะไรยากด้วยนะครับดูสเต็ปครับคราวนี้ผมจะต้องวัดไฟ24-25 โวลต์ป้อนตรงนี้แรงจ่ายไฟจะต้องไม่ช็อตนะครับแรงจ่ายไฟต้องไม่ช็อตแล้วแรงดันไฟก็ต้องมาแตะที่หลังตรงนี้ต้องได้ประมาณ20 โวลต์ 5.5 โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะดูเอกสารนะครับตรงนี้คือแผงตั้งนะตรงนี้คือแผงตั้ง
เราจะตรวจสอบระบบทั้งหมดว่าทำงานได้ไหมหรือว่าเจ้าตัวโหลดทั้งหมดเนี่ยทำงานได้ไหมนะครับผมก็จะมาเช็คที่จุดเดียวหลักๆเลยก็คือจุด IF นะครับเนี่ย1 2 3 4เรียงลำดับตามนี้เลยนะ1 2 3 4นี่คือ1ตัวนี้นะครับตรงนี้ต้องได้20โวลต์ตรงนี้ต้องได้5.5โวลต์ถ้าไม่เป็นไปตามนี้ไม่ได้แรงดันตามนี้นะครับไม่ใกล้เคียงหรือว่าไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามีปัญหานะครับเครื่องมีปัญหาโหลดมีปัญหาสวิตชิ่งอาจจะช็อตได้ประมาณนั้นลองดูครับเปิดเลยนะสเต็ปที่1เปิดเสร็จ LED ตัวนี้ต้องติดนะครับ3 2 1ติดแล้ว LED ติดนะโอเคนะครับเราเช็คไฟก่อนว่าไฟ24-25โวลต์เราหายไปไหมนะครับที่เราเช็คเข้ามาที่เราจ่ายเข้ามาผมจ่ายมา25โวลต์25โวลต์นะครับไฟไม่หายไฟไม่ดรอปนะอันดับที่2แตะดูมีร้อนไหมมีร้อนไหมมีตรงไหนร้อนบ้างไหมนะครับเราก็แตะ IC 7812ร้อนไหมนะครับอันนี้ก็อุ่นๆอยู่นะ7812เนี่ยประมาณนี้แต่ไม่แตะก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ IC 7812ร้อนครับร้อนอยู่นะร้อนอยู่นะโอเคไฟก็จะเข้ามาที่หัวไดโอดตรงนี้นะครับตรงนี้นะแล้วก็วิ่งผ่านมาที่ R ตัวนี้ครับผ่านมาที่ R ตัวนี้ผ่าน R ตัวนี้แล้วก็วิ่งมาที่ตรงนี้นะครับแตะที่หลังเลยครับหลังต้องได้12-14โวลต์หลังมี0โวลต์ครับเนี่ยหลังมี0โวลต์นะหายเป็น0ไปเลยนะครับแสดงว่าเครื่องมีปัญหาในส่วนของสัญญาณพันนะครับในส่วนของบอร์ดนะครับมีปัญหาแล้วเนี่ยเขาวิ่งมาตรงนี้ครับเขาจะวิ่งมาตรงนี้นะดูที่มิเตอร์นะครับเนี่ยได้25โวลต์แล้วนะผ่าน R ตัวนี้ครับ R ตัวนี้ 2.2 โอห์มไม่มีนะครับอันนี้ก็คือจุดเซอร์วิสนะเนี่ยไม่มีแสดงว่า IF ตรงนี้น่าจะช็อตครับช็อตจน R ขาดไปแล้วช็อตจน R ขาดไปแล้วนะIF มีปัญหาเราลองเช็คสัญญาณดูครับคราวนี้สัญญาณนี่จะออกจากจุดนี้เลยนะครับ23 23 25 27 29เขาเขียนไว้เลยนะลองดูครับอันนี้ได้20โวลต์โอเคตรงนี้ต้องได้5.5โวลต์5.6โวลต์โอเคนะครับตรงนี้ต้องได้20โวลต์เนี่ยตรงนี้ได้ 4.1 โวลต์ครับมีปัญหาแล้วนะเนี่ย 4.1 โวลต์ครับตรงนี้ต้องได้ 5.5 โวลต์ซึ่งน่าจะไม่ได้แหละนะครับเนี่ยได้ 4.8 โวลต์มีปัญหาอยู่2ส่วนนะครับมีปัญหา2ส่วนนะตรงนี้ต้องได้20โวลต์ตรงนี้ต้องได้ประมาณ5โวลต์ตรงนี้ต้องได้20โวลต์แต่ได้ 4.1 โวลต์นะครับได้4โวลต์นะเนี่ยมีปัญหาครับแสดงว่า1แผงตั้งมีปัญหาไม่ผลิตสัญญาณพันออกมาตามระบบแต่ว่าแผงตั้งเกิดจากตรงไหนคราวนี้เกิดจากจุดนี้ครับเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะอธิบายข้ามนะตรงนี้คือแผงตั้งแผงตั้งนะปล่อยสัญญาณออกมาที่ IRF นะครับตรงนี้คือ IRF IRF นะตรงนี้ได้20โวลต์ตรงนี้ได้5โวลต์ตรงนี้ได้4.1โวลต์ตรงนี้ได้4.1.8โวลต์โดยประมาณนี้ถามว่าแผงตั้งเสียไหมแผงตั้งเสียไหมตรงนี้เราวัดได้23 25 20 27 29ใช่ไหมครับตรงนี้ได้20โวลต์ตรงนี้ได้5โวลต์แต่ตรงเนี้ยได้ประมาณ4โวลต์ตรงนี้มีปัญหาตรงนี้ใช้ได้ถามว่าแผงตั้งเสียไหมถ้าดูตามรูปนี้แผงตั้งอาจจะยังไม่เสียครับเขาเสียที่โหลดคราวนี้โหลดของแผงตั้งคืออะไรคือ IIF เราพูดถึงเรื่องโหลดนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการปลด IIF นี้ออกก่อนปลดออกเสร็จแล้วตรวจสอบดูว่าแรงดันไฟยังขึ้นไหมถ้าแรงดันไฟไม่ขึ้นแสดงว่าแผงตั้งมีปัญหาครับถ้าแผงตั้งมีปัญหาโหลดของแผงตั้งคือตัวไหนคราวนี้ก็คือทรานซิสเตอร์ 3-4 ตัวนี้เพราะว่าสัญญาณต้นกำเนิดออกมาจาก IC นะครับพูดเรื่องโหลดนะอันนี้ IC SG 3525ขา14ขา11ส่งมาที่ TR 4ตัวเนี่ย TR 4ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสัญญาณพันออกมาแล้วสมมุติสัญญาณพันออกมาแล้วทำงานไม่ได้หรือสัญญาณพันออกมาน้อยตัวไหนจะเสียตัวไหนจะช็อต IC เสียไหมในเบื้องต้นเราก็ต้องเช็คว่า IC ไม่ได้เสียที่โหลดคือตัวนี้ครับ
แล้วตัวนี้ส่งออกไปที่ไหนแผงไดตัวนี้ก็ส่งไปที่ IRF ต้องส่งออกไป4เส้นประมาณ4เส้นแต่ละเส้นต้อง20โวลต์5โวลต์20โวลต์5โวลต์นะครับแล้วตัวนี้สัญญาณได้สมมุติสัญญาณได้ TR ได้นะครับแล้วทำไมสัญญาณตรงนี้ไม่ได้โหลดตัวไหนโหลดคือ IRF นี่ครับแล้วก็ปลดกลับย้อนกลับมาเรื่อยๆประมาณนี้นะคราวนี้ผมจะทำการปลด IF ออกมาทั้งหมดก่อนนะครับปลดออกมาเสร็จแล้วก็เช็คว่าได้แรงดันตามนี้ไหมยังได้อยู่ไหมถ้ายังได้อยู่แสดงว่าแผงตั้งเสียนะครับตอนนี้มาแรกๆคือไฟ24เสียนะไฟ24มีปัญหาแต่ยังไม่ได้เช็คไฟ24นะเช็คชุดนี้ก่อนนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดเจ้าตัว IF ออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ดูด้วยนะว่าช็อตไม่ช็อตนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับโอเคดูด้านหน้าด้านหลังด้วยยังไม่ทำความสะอาดนะถอดออกแล้วก็เช็คอีกทีนึงเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ถอดแล้วถอดโหลดออกนี้แล้วนะครับสัญญาณจะมาไหมนะครับถ้ามาต้องได้20โวลต์5โวลต์20โวลต์5โวลต์นะครับต้องได้ตามนี้นะลองดูครับเปิดไฟเลยนะ3 2 1เปิดแล้วนะครับเช็คไฟครับเช็คไฟมาปกติไหม25โวลต์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเมื่อกี้25.09อันนี้25.10คราวนี้เช็คเลยครับตรงนี้ได้20โวลต์เท่าเดิมตรงนี้ได้ 5.6 โวลต์เท่าเดิมนะครับตรงนี้เป็น21โวลต์เพิ่มขึ้นแล้วครับคราวนี้ตรงนี้ได้เท่าไหร่ตรงนี้ได้ 5.6 ตรงนี้ได้21โวลต์ตรงนี้มีปัญหานิดๆนะครับตรงนี้มีปัญหานิดแต่ว่าแรงดันเพิ่มขึ้นมาแล้วแสดงว่า IF นี่เสียนะครับIF เสียนะเราต้องมาตรวจสอบซีเนอร์ตรงนี้อีกนิดๆหน่อยๆครับตรงนี้นะตรงแผงตั้งนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนี้ค่อยมาตรวจสอบนะครับสเต็ปต่อมานะครับเราก็จะตรวจสอบในส่วนของชุด power ตรงนี้นะครับแล้วก็จะตรวจสอบในชุดของswitching นะครับหรือว่าเราจะตรวจสอบ switching เลยก็ได้นะครับโอเคต่อกันนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของภาคจ่ายไฟกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวดูภาคจ่ายไฟกันก่อนนะถ้าภาคจ่ายไฟได้เสร็จแล้วก็ปล่อยไฟเข้ามาแล้วก็มาซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับมาซ่อมตรงนี้ก่อนอีกนิดนึงน่าจะเป็นซีเนอร์นะครับตรงนี้ค่อยว่ากันตรงนี้ก็ไม่ได้วัดอะไรมากนะครับก็ถ้าเช็คในส่วนนี้ก็จะตรงนี้เลย 0.6 นะครับ 0.69 ก็ประมาณ 0.7 นะถ้าวัดตรงนี้ก็อันนี้ 0.69 ทุกตัวต้องได้เท่ากัน 0.69 โอเคครับ 0.7 ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ในเบื้องต้นนะครับแล้วเราก็จะทำให้เต็มระบบด้านนี้นะครับแล้วก็ปล่อยไฟ24เข้ามาแทนจากนั้นก็วัดซีเนอร์ตรงนี้ด้วยนะครับต้องได้เท่ากันก็น่าจะจบแล้วแต่ว่าเบื้องต้นนี้น่าจะไม่มีอะไรในด้านนี้น่าจะใช้งานได้นะครับคราวนี้เราก็จะมาตรวจในส่วนของภาคจ่ายไฟหลักกันนะครับซึ่งภาคจ่ายไฟหลักเนี่ยเราจะต้องปล่อยไฟ300เข้ามาด้านนี้ครับปล่อยเข้ามาของจริงเลยนะพอปล่อยเข้ามาเสร็จเนี่ยไฟเนี่ยก็จะแยกมาด้านนี้ส่วนหนึ่งด้านนี้ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งแยกมาด้านนี้จะอันตรายนะครับจะอันตรายเราจะต้องปลดไฟออกก่อนให้ไฟเลี้ยงเฉพาะในส่วนของภาคจ่ายไฟหลักเท่านั้นหรือผ้าเจ้าตัวสวิตชิ่ง24โวลต์เนี่ยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการดูดตะกั่วออกที่เจ้าตัวหลักเซอร์วิสตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้นะเพราะว่าไฟเนี่ยจะเข้ามาลองเช็คดูนะครับไฟเข้ามาตรงนี้น่าจะเป็นขั้วบวกนะบวกก็จะเข้ามาตัวนี้ครับเนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วจะวิ่งมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยวิ่งมาถึงเจ้าหลังตัวนี้นะครับเนี่ยหลังตัวนี้นะแล้วก็เจ้าหลังตัวนี้กับตัวนี้ก็จะต่อถึงกันขากลางเนี่ยครับขากลางเขาต่อถึงกันเลยเนี่ยต่อถึงกันนะครับมันไฟเข้าตรงนี้300ตรงนี้ก็เข้า300เอาหลักตรงนี้ออกนะครับเราจัดการเลยนะครับตะกั่วดูดเลยดูดตะกั่วออกนะครับเนี่ยประมาณนี้ออกแล้วนะครับออกแล้วเช็คเลยครับคราวนี้เมื่อกี้ผมแตะตรงนี้นะแตะตรงนี้แล้วก็เนี่ยยังออกไม่หมดหรือเปล่าเนี่ยยังออกไม่หมดนะใช้แว่นหน่อยนะครับยังมีด้านใต้สุดๆนะครับที่ออกไม่หมดนะ